สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมทิชานนท์และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมและเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองพิมายทั้งภายในเขตปราสาทหินพิมายและภายนอกเขตปราสาทหินพิมายและยังมีชุมชนโบราณที่ถูกค้นพบตั้งแต่ช่วงก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปีเลยทีเดียวก่อนที่วัฒนธรรมของโบราณจะเข้ามามีอิทธิพลในบริเวณนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ปราสาทหินพิมายแล้วนะครับตอนนี้ด้านหลังผมเนี่ยเขาเรียกว่าสะพานนาคราชนะครับมีความเชื่อว่าสะพานนาคราชเนี่ยเป็นทางที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปนะอุทยานประวัติศาสตร์พิมายตัวอุทยานตั้งอยู่ทิศตะวันออกของแม่น้ำมูลในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาบนพื้นที่115ไร่นะฮะแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง565เมตรยาว 1,030 เมตรลักษณะพิเศษของปราสาทหินพิมายนั่นก็คือปราสาทหินแห่งนี้สร้างหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ต่างจากปราสาทหินอื่นๆที่มักจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกสันนิษฐานว่าเพื่อให้หันรับกับแนวเส้นทางที่ตัดมาจากเมืองพระนครเมืองหลวงอาณาจักรขอมในสมัยนั้นซึ่งเข้ามาสู่เมืองพิมายทางด้านทิศใต้นะฮะซึ่งเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประกอบไปด้วยปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่โตและงดงามเป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณแบบปาปวนในยุคแรกนะฮะซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1หรือราวพุทธศตวรรษที่ 16เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในเวลาต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 17ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นั่นเองเป็นปราสาทหินทรงขอมแบบนครวัดในช่วงยุคต่อเติมนะฮะปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ลักษณะผังของปราสาทหินพิมายนั้นสร้างขึ้นคล้ายกับเขาพระสุเมนมีองค์ปราสาทประธานซึ่งอยู่ใจกลางของเทวสถานเป็นเสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ปราสาทหินพิมายเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะฮะเมืองพิมายเป็นเมืองที่สร้างตามแบบแผนของศิลปะขอมมีลักษณะเป็นเวียงสี่เหลี่ยมและชื่อพิมายน่าจะมาจากคำว่าวิมายหรือวิมายปุระที่ปรากฏในจารึกภาษาขอมบนแผ่นหินตรงกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาทเมื่ออิทธิพลของวัฒนธรรมขอมเริ่มเสื่อมลงหลังรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7และมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยในเวลาต่อมาเมืองพิมายคงจะหมดความสำคัญลงและหายไปในที่สุดเนื่องจากไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับเมืองพิมายเลยในสมัยสุโขทัยหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะฮะต่อไปจะเป็นซุ้มประตูและระเบียงคดเป็นอาคารก่อด้วยหินทรายยกพื้นสูงอยู่ล้อมรอบปราสาทประธานระเบียงคดมีลักษณะคล้ายกำแพงแก้วทั้ง4ด้านโดยมีตำแหน่งที่ตั้งตรงกับแนวประตูเมืองและประตูทางเข้าปราสาทประธานปรากฏหลักฐานสำคัญที่ซุ้มประตูทางด้านทิศใต้บริเวณกรอบประตูพบจารึกอักษรขอมโบราณระบุศักราชตรงกันกับพ.ศ. 1651 ถึง 1655 กล่าวถึงการสร้างรูปเคารพและการสร้างเมืองด้วยนะฮะตลอดจนปรากฏพระนามของขุนนางชั้นสูงและนามมหากษัตริย์คือพระเจ้าธรณินทรวรมันที่ 1นะฮะสะพานนาคราชตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าคุประด้านทิศใต้สร้างด้วยหินทรายมีผังเป็นรูปกากบาทกว้าง4เมตรยาว 31.7 เมตรยกพื้นสูงราวสะพานทำเป็นตัวนาคที่ปลายราวสะพานทำเป็นตัวรูปนาคราชชูคอแผ่พังพานเป็นรูปนาค7 เสียนสะพานนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางเข้าสู่ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ตามคติความเชื่อเรื่องจักรวาลเชื่อว่าเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์คตินี้ถือสืบกันมาในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิกายมหายานด้วยนะฮะด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นปรางประธานนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ปราสาทประธานหรือปรางประธานเป็นส่วนสำคัญที่สุดของปราสาทหินพิมายเป็นปราสาทองค์ใหญ่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะฮะก่อสร้างด้วยศิลาทรายสีขาวหันหน้าไปทางด้านทิศใต้ซึ่งแตกต่างจากศาสนสถานแบบขอมในที่อื่นๆซึ่งมักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปราสาทประธานประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ2ส่วนนั่นก็คือมณฑปและเรือนธาตุมีการจำหลักลวดลายประดับตามส่วนต่างๆเช่นหน้าบันทับหลังมักจำหลักภาพเล่าเรื่องรามเกียรติ์และเรื่องราวทางพุทธศาสนายกเว้นทางด้านทิศใต้จำหลักภาพศิวนาตราชภายในเรือนธาตุเป็นส่วนสำคัญที่สุดเรียกว่าห้องคันพคาฤหะเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพสำคัญพื้นห้องตรงมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีร่องน้ำมนต์ต่อรอดผ่านพื้นห้องออกไปทางด้านนอกเรียกว่าท่อสมสูตรนั่นเองนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในปรางพรหมทัตนะครับปรางพรหมทัตตั้งอยู่ด้านหน้าของปราสาทประธานสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สร้างโดยศิลาแรงเพ้นผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมกว้าง 14.5 เมตรสูง 16 เมตรใช้หินทรายขาวประกอบในบางส่วนที่ต้องการความแข็งแรงภายในองค์ปราสาทมีประติมากรรมรูปบุคคลสำคัญขนาดใหญ่นั่งขัดสมาธิทำจากหินทรายเชื่อกันว่าเป็นรูปเหมือนพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ชาวบ้านเรียกกันว่าประติมากรรมรูปนี้ว่าท้าวพรหมทัตนั่นเองนะฮะและเป็นที่มาของชื่อปราสาทองค์นี้นั่นเองนะฮะอีกรูปเป็นประติมากรรมสตรีนั่งคุกเข่าสลักด้วยหินทรายเช่นเดียวกันส่วนศีรษะและแขนนั้นหักหายไปนะฮะเชื่อกันว่าอาจเป็นรูปพระนางชัยราชเทวีมเหสีของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ชาวบ้านเรียกกันว่านางอรพิมนั่นเองนะฮะตามนิทานพื้นบ้านเรื่องท้าวปาจิตและนางอรพิมนั่นเองปัจจุบันประติมากรรมทั้งสองเนี่ยถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะฮะหอพราหมณ์เป็นอาคารก่อด้วยหินทรายและศิลาแรงตั้งอยู่บนฐานเดียวกันกับปรางหินแดงและในปีพ.ศ. 2493 ได้ค้นพบศิวลึงสลักด้วยหินทรายจำนวน 7 ชิ้นอยู่ภายในหอพราหมณ์ด้วยนะฮะเชื่อกันว่าอาคารหลังนี้คงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์แต่จากรูปแบบและตำแหน่งที่ตั้งเดิมคงจะเป็นที่ตั้งของบรรดาลัยมากกว่านะฮะปรางหินแดงสร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ตั้งอยู่ทางด้านขวาของปรางประธานมีมุกยื่นออกไปทั้ง4ทิศเหนือกรอบประตูทางเข้าด้านทิศเหนือมีทับหลังหินทรายจำหลักภาพเล่าเรื่องมหากาพย์มหาภารตะตอนอรชุนล่าหมูป่าส่วนกรอบประตูด้านอื่นคงเหลือร่องรอยเฉพาะเสาประดับเท่านั้นเองนะฮะศาลาทางเดินก่อสร้างด้วยหินทรายเชื่อมต่อระหว่างซุ้มประตูด้านทิศใต้ของระเบียงคดที่ล้อมรอบปราสาทประธานโดยทำทางเดินยกพื้นสูงประมาณ1 เมตรแบ่งเป็น3 ช่องทางเดินผังทำเป็นรูปกากบาทจากการบูรณะพบเศษกระเบื้องมุงหลังคาและบาลีดินเผาจำนวนมากสันนิษฐานว่าเดิมคงเป็นระเบียงโปร่งหลังคามุงกระเบื้องรับรองด้วยเสาไม้นะฮะซุ้มประตูและกำแพงแก้วซุ้มประตูหรือโคปุระซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้วอยู่ในแนวตรงกันหมดทั้ง4ด้านคือทิศเหนือทิศใต้อยู่ตรงกึ่งกลางของกำแพงทิศตะวันออกทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยผังโดยรอบของซุ้มประตูจะมีลักษณะเป็นรูปกากบาทจากกำแพงแก้วเข้ามาด้านในเชื่อกันว่าเป็นดินแดนของโลกสวรรค์อันเป็นที่อยู่ของเทพเจ้านั่นเองนะฮะพระพลาตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ากำแพงชั้นนอกด้านซ้ายมือของทางเดินเข้าสู่ตัวปราสาทเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดิมเรียกกันว่าคลังเงินจากตำแหน่งที่ตั้งสันนิษฐานว่าคงเป็นที่พักเตรียมพระองค์สำหรับกษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูงที่เสด็จมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนารวมทั้งเป็นสถานที่พักจัดขบวนสิ่งของถวายต่างๆจากการขุดแต่งบริเวณนี้เมื่อปีพ.ศ. 2511 ได้พบโบราณวัตถุจำนวนมากมีทั้งรูปเคารพเครื่องประดับและเหรียญสำริดเป็นเหตุให้เรียกกันว่าคลังเงินนั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงที่บรรณาลัยแล้วนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะฮะโหใหญ่โตมากเลยครับลักษณะการก่อสร้างนะฮะชั้นล่างเนี่ยจะเป็นฐานด้วยหินทรายสีแดงและชั้นบนเนี่ยจะเป็นศิลาแรง
บรรณาลัยตั้งอยู่บริเวณลานชั้นนอกระหว่างกำแพงแก้วและซุ้มประตูระเบียงคดด้านทิศตะวันตกเป็นอาคาร2 หลังขนาดเดียวกันผังอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกพื้นสูงก่อด้วยหินทรายกั้นเป็นห้องยาวตลอดแนวพบร่องรอยหลุมเสารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมคงเป็นหลังคาเครื่องไม้มุงกระเบื้องเชื่อกันว่าบรรณาลัยคือสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนานั่นเองนะฮะทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทหินพิมายซึ่งห่างออกไปประมาณ100 เมตรจะมีซากเจดีย์ขนาดใหญ่ก่อด้วยอิฐตั้งอยู่บนเนินดินเรียกกันว่าเมนพรหมทัตเหตุที่เรียกว่าเมนพรหมทัตนั้นเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้านเรื่องนางอรพิมกับท้าวปาจิตซึ่งเล่าว่าที่นี่คือสถานที่ถวายพระเพลิงท้าวพรหมทัตปัจจุบันยังไม่ทราบแน่นอนว่าสร้างขึ้นในช่วงเวลาใดแต่เจดีย์แห่งนี้สร้างในสมัยหลังศิลปะของที่ปราสาทหินพิมายอย่างแน่นอนนะฮะจุดต่อไปคือกุฎฤาษีนะฮะบริเวณที่ตั้งกุฎฤาษีเป็นจุดสิ้นสุดของถนนโบราณที่มีต้นทางมาจากเมืองพระนครแต่ไม่เหลือร่องรอยของถนนไว้ให้เห็นเพราะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านไปหมดแล้วนะฮะซึ่งกุฎฤาษีเชื่อว่าเป็นอโรคยาสารสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองแห่งอาณาจักรขอมในช่วงนั้นและพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างอโรคยาสารตามเส้นทางโบราณไว้เป็นจำนวนมากปัจจุบันนี้เหลือให้เห็นเพียงซากกำแพงศิลาแรงกับตัวปราสาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งกุฎฤาษีนี้จะประกอบไปด้วย2 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือส่วนที่ใช้รักษาผู้ป่วยและส่วนที่เป็นศาสนสถานประจำอโรคยาสารในส่วนที่ใช้รักษาผู้ป่วยนั้นคาดว่าจะสร้างขึ้นด้วยไม้ปัจจุบันนั้นถูกทำลายลงไปไม่เหลือเข้าโครงใดๆให้ศึกษาแล้วนะฮะแต่ในส่วนของอโรคยาสารนั้นยังคงหลงเหลือซากและหลักฐานอื่นๆไว้ให้ศึกษาบ้างจุดต่อไปเราจะไปที่ท่านางสระผมกันฮะเป็นโบราณสถานนอกกำแพงเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวสภาพแวดล้อมโดยรอบเป็นโบราณสถานที่ทางกรมศิลปากรได้บูรณะและขุดแต่งขึ้นเมื่อปีพศ 2531 ถึง พศ 2532 ตั้งอยู่ลำน้ำเค็มติดชลประทานแผ่นผังเป็นรูปกากบาทก่อด้วยศิลาแรงมีฐานเป็นชั้นๆและพบร่องรอยหลุมขนาดเล็กอยู่ที่มุมอาคารทุกจุดด้วยนะฮะซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าคงเป็นศาลาจัตุรมุขซึ่งเป็นท่ารับเสด็จเจ้านายทางฝั่งพิมายเพราะเป็นท่าน้ำแห่งเดียวที่อยู่ในแนวถนนโบราณเมื่อถึงฤดูฝนน้ำจากลำน้ำเค็มจะไหลผ่านท่านางสระผมเปรียบเสมือนเป็นท่าน้ำแห่งหนึ่งห่างจากท่านางสระผมไปอีกเล็กน้อยก็จะมีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง200 เมตรและยาว400 เมตรเรียกกันว่าสระช่องแมวแต่ก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานเรื่องราวแต่อย่างใดว่ามีความสัมพันธ์อะไรบ้างนอกจากนี้ภายนอกบริเวณปราสาทยังพบประตูเมืองทั้ง4 ทิศและกำแพงเมืองพิมายด้วยนะฮะซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7บรรดาประตูเมืองทั้ง4 ทิศเนี่ยประตูชัยด้านทางทิศใต้เนี่ยนับเป็นประตูเมืองที่สำคัญที่สุดเพราะว่ารับกับถนนโบราณที่ตัดผ่านมาจากเมืองพระนครเข้าสู่ตัวปราสาทหินพิมายหากหยุดยืนที่ช่องประตูเมืองด้านทิศใต้แล้วเนี่ยจะมองเห็นปราสาทหินพิมายผ่านช่องประตูเมืองได้พอดีเลยนะฮะลักษณะของประตูเมืองมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทางผ่านตลอดกลางประตูและตอนนี้เราก็มาถึงที่ประตูหินแล้วนะครับประตูด้านฝั่งทิศตะวันตกนะฮะการเข้าชมเนี่ยอาจจะยากสักนิดนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนสัญจรของสาธารณะฮะก็ดูได้เป็นบางส่วนเท่านั้นเองลักษณะของประตูนะครับประกอบไปด้วยศิลาแรงแล้วก็หินทรายแดงนะฮะตรงนี้ไม่มีค่าเข้าชมนะครับชมฟรีเพราะว่าเป็นประตูที่อยู่ด้านนอกของโบราณสถานตอนนี้เราก็มาถึงที่ประตูผีที่อยู่ทางทิศเหนือของปราสาทแล้วนะฮะจะเป็นโบราณสถานประกอบไปด้วยศิลาแรงแล้วก็หินทรายแดงนะครับคล้ายๆกับประตูชัยแล้วก็ประตูหินที่เราไปดูมาก่อนหน้านี้นะตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูเมืองพิมายนะครับด้านทิศตะวันออกของปราสาทหินพิมายนะฮะตรงนี้จะจอดรถยากนิดนึงนะครับเพราะเป็นทางสัญจรของประชาชนนะฮะสภาพของประตูเนี่ยเป็นหินที่พังทลายแล้วไม่มีโครงมองไม่ออกเลยว่าเป็นซุ้มประตูนะฮะตรงนี้น่าจะพังทลายมากที่สุดละ
จุดต่อไปที่เราจะไปชมกันนะฮะคือของดีบ้านสวยที่ผู้คนอาจจะลืมเลือนไปบ้างแล้วนะฮะนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านสวยนั่นเองซึ่งอยู่ห่างจากจุดจอดรถปราสาทหินพิมายไปประมาณ650เมตรใช้เวลาในการเดินทางแค่ 3-4 นาทีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่เรือนคุณยายโอบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในชุมชนและเคยเป็นพื้นที่ขุดค้นทางโบราณคดีมาก่อนสันนิษฐานว่าเป็นชุมชนโบราณซึ่งมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์โบราณตั้งแต่ช่วงก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายจากหลักฐานในการขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อพศ 2509 และพศ 2543 มีการพบภาชนะดินเผาแบบพิมายดำจำนวนมากมีลักษณะเด่นคือผิวภาชนะมีสีดำขัดมันเป็นรูปแบบภาชนะที่พบมากในแหล่งโบราณคดีในบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนในเขตจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์กำหนดด้วยอายุวิธีทางวิทยาศาสตร์ได้ประมาณ 2,400 ปีถึง 1,400 ปีมาแล้วนะฮะจวบจนช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 วัฒนธรรมขอมได้เข้ามามีอิทธิพลในบริเวณกลางเมืองมีการสร้างปราสาทหินพิมายเกิดชุมชนกระจายตัวอยู่รอบๆสันนิษฐานว่าบริเวณบ้านสวยเนี่ยก็กลายเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของชาติพันธุ์สวยด้วยหรือบางครั้งเรียกว่าคนกุยคนโกยหรือคนกวยนั่นเองนะฮะชาวสวยมีความสามารถในการเลี้ยงช้างและเป็นที่มาของชื่อตำบลบ้านสวยนั่นเองตอนนี้เราก็มาถึงที่ไทรงามอำเภอพิมายแล้วนะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่านี่คือต้นไทรต้นเดียวแล้วแผ่ขยายไปแบบไม่รู้กี่ไร่นะครับบอกใหญ่มากมาสัมผัสความงดงามอลังการของธรรมชาติที่อุทยานไทรงามอุทยานไทรงามเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งมีชื่อพื้นเมืองเรียกว่าไทรย้อยจากการศึกษาพบว่าไทรงามแห่งนี้เจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาให้ลมเงามาเป็นเวลากว่า350ปีมาแล้วนะฮะโดยไทรงามเนี้ยเริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงนับตั้งแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5ได้เสด็จประพาสเมืองพิมายเมื่อวันที่ 21 มกราคมพศ 2454 และได้พระราชทานนามสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ว่าไทรงามนอกจากนามอันไพเราะแล้วนะฮะไทรงามยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าประทับใจความสวยงามของรากไทรที่พันกวัดรัดเกี่ยวกันอย่างซับซ้อนประสานกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์เชื่อมต่อกันคล้ายโครงข่ายของใยแมงมุมรากไทรบางส่วนเนี่ยทิ้งตัวลงมาในแนวดิ่งจินตนาการถึงซุ้มประตูต้นไม้ซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์จากธรรมชาติล้วนๆนะฮะนอกจากนี้กิ่งก้านของไทรงามบางส่วนแปลเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับนักท่องเที่ยวได้ชมทัศนียภาพริมน้ำให้บรรยากาศความเงียบสงบส่วนตัวในบริเวณพื้นที่ของไทรงามนั้นยังมีเส้นทางเดินเท้าจะเป็นตัวเชื่อมต่อไปยังศาลเจ้าแม่ไทรงามอีกด้วยนะฮะศาลศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้ความเคารพนับถือโดยในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะฮะจะเป็นช่วงที่ไทรงามจะแตกใบอ่อนสีเขียวและกิ่งก้านสาขาก็จะแผ่ขยายอย่างสวยงามเหมาะมากๆที่จะไปชมความสวยงามของไทรงามใครที่มีโอกาสได้แวะไปเที่ยวที่โคราชและชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็แนะนำเลยว่าลองไปนั่งชิลๆอยู่ใต้ไทรงามเพียงชั่วครู่จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายสงบอย่างแน่นอนเลยนะฮะและก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆไปอวดเพื่อนลงในโซเชียลกันด้วยนะฮะส่วนค่าเข้าชมเนี่ยฟรีนะฮะเป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะฮะที่ในวันนี้เราไม่ได้ไปชมพิพิธภัณฑ์ทัศสถานแห่งชาติพิมายเนื่องจากว่าช่วงนี้มีการปิดปรับปรุงชั่วคราวอยู่นะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ